สวัสดีครับช่วง Instrument Trick วันนี้นะฮะได้มีคำถามจากนักเรียนพอดีก็เลยอยากจะมาช่วยดูกันแก้ไขนิดนึงนะฮะก็คือว่าเมื่อกี้นักเรียนผมถามว่าที่ Bass Drum Pedal ที่โรงเรียนนะฮะคือตัวบีเตอร์เนี่ยมันใกล้กับหนังมากเลยทีนี้เขาไม่รู้ว่าจะทำยังไงทีนี้ผมก็เลยอธิบายเขาไปว่ามันมี2อย่างที่ต้องให้สังเกตดูนะครับคือ1 joint นี้ฮะเป็นการที่หมุนให้มันเกิดองศาสำหรับแกนบีเตอร์ตรงนี้ครับทีนี้บางคนชอบที่จะออกแรงเยอะๆเราก็ทำให้มันเป็นมุมหรือว่าเป็นระยะห่างกับหนังนะฮะเยอะหน่อยหรือบางคนชอบเหยียบที่มันออกแรงน้อยหน่อยแล้วก็ทำให้มันมีระยะห่างหน่อยนิดนึงเวลาที่เราเหยียบลงไปเราจะใช้แรงได้ไม่เยอะส่วนใหญ่ผมจะใช้วิธีนี้กับเด็กเล็กกันนะฮะแล้วผมจะทำให้มันใกล้เบสดรัมหนังเบสดรัมเข้าไปนะแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเราจะทำมุมองศาไว้ประมาณนี้โอเคนี่คือเป็นวิธีการแก้ไขตัวบีเตอร์มันใกล้หนังเบสดรัมเกินไปนะฮะกับ2คือผมสังเกตว่าตัวสปริงเนี่ยฮะบางทีเราเล่นไปเรื่อยๆสปริงมันจะคลายผมขอคลายตรงนี้ให้ดูแล้วกันนะพอคลายเสร็จปั๊บเนี่ยแรงที่จะดึงตัวบีเตอร์กลับมามันจะไม่ค่อยมีดังนั้นเวลาเราเหยียบแล้วเรารู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยไปกลายเป็นว่าถ้าเกิดเรามีทั้ง2อย่างสปริงก็หย่อนบีเตอร์ก็ใกล้เบสดรัมทำให้มันไม่มีแรงในการเหยียบครับดังนั้นให้สังเกตดู2อย่างนะฮะคือ1ช่วงจอยนี้นะฮะให้ทำให้มันมีองศาหรือไม่ก็ระยะห่างจากหนังเบสดรัมประมาณหนึ่งนะฮะแล้วก็2ก็คือถ้าเกิดตรงสปริงมันหย่อนไปฮะเราสามารถใช้วิธีการกดใช้ตัวนี้ฮะกดลงไปปั๊บพอใช้ออกแรงกดนิดนึงฮะแล้วเราก็หมุนข้อข้างล่างเนี่ยครับจอยที่อยู่ข้างล่างตรงนี้เข้าไปแล้วจะทำให้มันตึงขึ้นแล้วเราก็ทำให้ตัวเบสดรัมเพดลนะฮะมีแรงตีกลับได้ดีขึ้นครับโอเคพบกับ Instrument Trick ครั้งต่อไปได้โอกาสหน้าครับขอบคุณครับ